เราก็มาคิดกันว่าเราทำยังไงที่พวกเราจะป้องกันไม่ให้เขาไปทำลายโมนูเมนต์แล้วก็ทำลายอิมเมจของพระเจ้าอยู่หัวของเราเสียดายจังเลยคุณอุตส่าห์มาอยู่ในประเทศที่แบบมันมีรัฐธรรมนูญข้อที่1ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอุตส่าห์เปิดพื้นที่ให้คุณสามารถแบบมี freedom of speech แบบเต็มที่แล้ว It's not the expression of speech and expression. This is bully and terrorist. One eye. เราอยากให้คนมาตรงนี้แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เขาทำอะไรที่ตรงแท่นที่ไปดูหมิ่นหรือไปทำอะไรที่เป็นการกระทบกระทั่งจิตใจของคนอื่นใช่ไหมคะ It's for the people. เหตุผลที่แตกต่างของตัวแทนกลุ่มชาวไทย2กลุ่มใหญ่ที่เดินทางไปชุมนุมและเผชิญหน้ากันบริเวณจตุรัสภูมิพลหรือภูมิพลสแควร์สถานที่รำลึกการเป็นนครแห่งพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ในนครเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสะท้อนได้ชัดเจนถึงความขัดแย้งในสังคมไทยที่กระจายวงกว้างออกไปเรื่อยๆกลุ่มหนึ่งร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีปักหลักอยู่รอบๆแท่นจารึกพระเกียรติคุณในจตุรัสภูมิพลยืนยันในความจงรักภักดีขณะที่อีกกลุ่มรวมตัวจัดกิจกรรมกล่าวคำปราศัยและชู3นิ้วเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและปฏิรูปสถาบันกษัตริย์คู่ขนานไปกับการชุมนุมในประเทศไทยโอเคถ้าไปสถานที่ตรงนั้นแล้วมัน impact the most เนี่ยไปตรงนั้นดีกว่าหนูก็เลยเลือกตรงนี้แหละก็ใช้เหมือนMartin Luther King Jr. นะคะเวลาที่เขาไปเดินประท้วงกันคือเขาไปประท้วงที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะหนูก็ใช้อะไรประมาณนี้ค่ะที่มา implement ตรงที่กิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่มันโยงกลับไปที่ไทยได้อย่างชัดที่สุดในเมืองนี้ก็แน่นอนมันก็มีความเกี่ยวพันกันอยู่ก็เลยคิดว่าการที่เราได้มาจากตรงนี้มันคอนเนคกลับไปถึงคอนเทนต์ที่เราพยายามที่จะนำเสนอไม่ยากเลยครับเพราะเราบอกทางซิตี้กับทางตำรวจว่าให้เขาไปทำที่อื่นได้ไหมไปที่คอมมอนก็ดีแล้วเมื่อคราวที่แล้วเพราะว่าที่กว้างขวางดีก็เห็นเขาทำกันได้ดีนะก็เรียกว่า peace เป็น peaceful demonstration ทางซิตี้บอกว่าเขาทางนั้นเขาประกาศว่าเขาได้รับอนุญาตจากซิตี้บอกว่าเขาไม่ได้อนุญาตเพราะว่าสิ่งเหล่านี้อนุญาตไม่ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็น First Amendment กฎหมายของที่นี่เขาทำได้แต่ว่าเขาจะต้องเดียวกับตำรวจ They want us to respect their First Amendment right, freedom of speech and expressions, right? But it cannot be infringing on and hurting our own right. They just destroy us, our spirit. I mean, some Thai people are cried, extremely upset and cried because of this happening. That to the place that the square. May our two nations be drawn closer together through the trail of Thai royalty in Massachusetts. ชนธนีแก้วโรจน์จากมูลนิธิ The King of Thailand Birthplace ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนไทยในรัฐแมสซาชูเซตส์ที่ร่วมผลักดันการอนุรักษ์สถานที่ทางประวัติศาสตร์หลายแห่งในความเป็นนครแห่งพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ไทยมานับ10 ปีซึ่งรวมไปถึงบริเวณจตุรัสภูมิพลแห่งนี้ที่ชุมชนไทยที่นี่ได้รับการยอมรับและอนุมัติจากทางการท้องถิ่นในนครเคมบริดจ์เมื่อกว่า20 ปีก่อนเพื่อจารึกให้เป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงกษัตริย์พระองค์เดียวในโลกที่ทรงพระราชสมภพในสหรัฐอเมริกาและเป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐมายาวนานชนธนีและสมนึกย้ำว่าสถานที่แห่งนี้คือสัญลักษณ์ที่เป็นที่เคารพเทิดทูนของคนไทยและชาวอเมริกันจำนวนมากจึงต้องการออกมาปกป้องมรดกทางประวัติศาสตร์และพระเกียรติคุณของพระองค์เราจะทำอย่างไรที่จะมาป้องกัน image ที่เราได้สร้างสมมาตั้ง20 กว่าปีแล้วเนี่ยคือรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะ hurt คนมากแต่ว่าทำยังไงที่เราจะช่วยกันปกป้องสถาบันและปกป้องสิ่งที่เรารักเราบูชานับถือมาเป็นตั้งแต่20 กว่าปีแล้วใครมาถึงที่นี่ก็รู้สึกมีความดีใจเวลาที่เขาไปทำอะไรอย่างนั้นกับที่มอญุเมนต์
ที่สแควร์ก็เหมือนกับคนที่แบบพวกเด็กไปทำร้ายที่ฝังศพของคนไปvandalize headstones หรือว่าเข้าไปในโบสถ์ของคนแล้วก็ไปล้มทลายaltar อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนเป็น the highest the thing that people worship the most right because they go and people Thai people go to the monuments you know they ลงกราบกับพื้นเลยใช่ไหม so everyone treat it like it's a very sacred to them and so it shouldn't be allowed to be disrespect การที่พวกเราเลือกที่จะมาแสดงออกในวันนี้อาจทำให้บางท่านที่ได้ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมนั้นมีความกังวลและไม่สบายใจขณะที่แกนนำกลุ่ม Boston for Thai Democracy ที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักศึกษารุ่นใหม่ซึ่งมาแสดงจุดยืนร่วมกับการชุมนุมในเมืองไทยยืนยันว่าพวกเขาไม่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับอนุสรณ์สถานเพียงแต่ต้องการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์สะท้อนความไม่เท่าเทียมและการเปิดประเด็นการพูดคุยอย่างปลอดภัยเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในประเทศไทยหลักๆเนี่ยต้องการแค่พื้นที่ในการที่จะได้เอาแฟกต์พวกนี้ยกขึ้นมาแล้วมาถกกันอย่างปลอดภัยพื้นที่เสรีที่ปลอดภัยที่ทำให้พวกเราสามารถพูดคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมาสักทีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ข้อห้ามแล้วก็ทาบูพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกดเราอยู่เนาะแล้วจะเรียกว่าเข้าใจพวกเขาไหมส่วนหนึ่งก็เข้าใจแต่ส่วนหนึ่งก็แบบเฮ้ยเสียดายจังเลยคุณอุตส่าห์มาอยู่ในประเทศที่แบบมันมีรัฐธรรมนูญข้อที่1ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอุตส่าห์เปิดพื้นที่ให้คุณสามารถแบบมี freedom of speech แบบเต็มที่แล้วเราลองมานั่งจับเข่าพูดคุยกันเถอะแล้วมาดูจริงๆว่ามันคืออะไรแล้วลองถอดหมวกที่ตัวเองเคยสวมอยู่แล้วก็เคยเชื่ออยู่ออกไปแล้วก็มาทำความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นอาจจะทำให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่างกันมากขึ้นหรือแม้แต่ตัวเองผมก็จะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเหมือนกันครับการใช้สัญลักษณ์ต่างๆที่เราแสดงถึงความว่าเรามาตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มาทำอะไรเสียหายหรือต้องการสร้างความขัดแย้งหรือใช้ความรุนแรงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาที่เราเห็นที่ภูมิพลเขาเอารั้วมากั้นซึ่งตอนแรกเราจะเอารั้วไปกั้นอยู่แล้วตอนแรกพวกหนูจัดมาว่าเฮ้ยเราอยากให้คนมาตรงนี้แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เขาทำอะไรที่ตรงแท่นที่ไปดูหมิ่นหรือไปที่ทำอะไรที่เป็นการกระทบกระทั่งจิตใจของคนอื่นใช่ไหมคะตอนแรกพวกหนูคิดแล้วว่าจะล้อมแท่นตรงนั้นแล้วเราจะจัดกิจกรรมข้างนอกแล้วเราก็จะมีแท่นของเราเองที่ใช้แสดงความคิดเห็นแล้วก็มีการใช้โบใช่ไหมคะโบขาวตอนแรกกิจกรรมก็คือจะมีการผูกโบขาวหรือเอาคนให้คนต่างๆเนี่ยเอาไปวางโบขาวที่เราจัดไว้แล้วก็เอาโบขาวไปล้อมรอบแท่นเพื่อแสดงว่าเฮ้ยเรามาอย่างสันติตำรวจนครเคมบริดจ์หลายนายระดมกำลังเข้ามาดูแลความเรียบร้อยการชุมนุมและวางแนวกั้นเพื่อลดการเผชิญหน้าระหว่างผู้ชุมนุมทั้งสองฝั่งแม้จะไม่มีเหตุการณ์บานปลายในเหตุเผชิญหน้าแต่เห็นได้ชัดว่ามุมมองและข้อมูลในจุดยืนจากทั้งสองกลุ่มมีความแตกต่างอย่างมากจนทำให้เกิดประเด็นข้อถกเถียงและวิวาทะร้อนที่ยากจะทำให้ทั้งสองฝ่ายทำความเข้าใจและยอมรับซึ่งกันและกันในขณะนี้ควรมีการดีเบตระหว่างกลุ่มเราแล้วก็กลุ่มเขาว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันเพราะพวกเราเข้าใจถูกไหมคะเด็กที่ไปตรงวันนั้นเราเข้าใจว่าเฮ้ยเราต้องการเรามาทำอะไรเขายังบางครั้งบางท่านยังพูดว่าเฮ้ยไม่ได้ยินที่เราพูดว่าเราพูดอะไรบางท่านมาเดินมาทีหลังว่าพี่ไม่เข้าใจว่าน้องพูดอะไรตรงนั้นอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมหนูก็เลยถ้าวันนั้นพี่ไปยืนตรงนั้นแล้วพี่ไม่ได้ฟังพวกหนูโอเคไม่เป็นไรถ้าเราจะงั้นเราเลือกมาเลยว่าเราจะดีเบตกันไหมเราลองมานั่งคุยกันจัดโต๊ะนั่งอภิปรายกันเลยว่าที่ท่านต้องการคืออะไรแล้วที่พวกหนูต้องการคืออะไรอันนี้คือกิจกรรมที่อยากมุ่งหวังไปในอนาคตจากพี่ๆด้วยค่ะว่าเราอยากทำอะไรกันยินดีที่จะคุยกับเขาหรือว่าจะให้ความรู้เขาว่าเขาควรจะขอบเขตของเขาควรจะเป็นอย่างไรนะแต่ปรากฏว่าที่แล้วมานี้ก็รู้สึกคุยกันไม่รู้เรื่องเราก็มีความรู้สึกว่าเราพูดไปอย่างนี้เขาพูดอย่างหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเขาก็กลับมาพูดอีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่าเราคนที่เราเดียวด้วยก็ไม่ซินเซียร์นะคะ
ก็ต้องพูดได้ว่า two face นะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่ willing ที่จะเข้าใจหรือว่าที่จะคุยกันเนี่ยค่ะถ้าเขาบอกว่าเขาต้องการจะคุยกันบอกว่าเราจะบอกเขาได้ว่าเราจะช่วยเขาได้คือจริงๆก่อนนี้ก็บอกเขานะคุยเขาบอกว่าเราอยากจะช่วยให้เขาได้ทำสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่เราขออย่างเดียวละไม่ให้มาทำที่นี่ซึ่งเขาก็บอกมันไม่ได้นครเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ที่มีความเกี่ยวข้องกับหน้าประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ไทยที่ปรากฏบนแผ่นดินสหรัฐเมื่อ100 กว่าปีก่อนกำลังกลายเป็นจุดสนใจและเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงการเผชิญหน้าของกลุ่มชาวไทย2 กลุ่มที่มีพื้นฐานแนวคิดที่แตกต่างกันทั้งความเชื่อศรัทธาและมุมมองต่อสถาบันเก่าแก่ในสังคมไทยที่กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญในขณะนี้พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ